เอาไปเลยก็เลย4 โมงเลยเท่าไหร่แล้วกำหนดไหมไม่ครับแล้วกำหนดไหมเอาเลยไปประมาณ4-5 นาทีหรือ ไม่ครับไปเรื่อยๆครับถ้าเยอะๆเราไม่เวลาเมื่อกี้เห็นบอกว่าดูมันเป็นอย่างนี้รอบละครึ่งชั่วโมงครับตลาดครึ่งชั่วโมงถ้าเยอะๆเรื่อยๆคือมันไม่ต้องมีคนลงแต่ว่าเวลาเราตั้งไว้1 ชั่วโมง